โอเคเรามาดูต่อนะครับน้องในข้อที่10นะครับการบ้านตัวไปเลยนะครับการบ้านข้อนี้คือ2x กำลัง2นะครับน้องคำตอบตัวไปเลยแล้วก็ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 7x นะครับแล้วก็บวก6ข้อ10ผ่านนะครับใครไม่เข้าใจข้อ10ยกมือครับใครผิดต่อไปการบ้านข้อ11นะครับการบ้านข้อ11ข้อนี้นะครับพอน้องเอา 5t เนี่ยไปคูณ t มันจะได้ 5t กำลัง2พอน้องเอา 5t เนี่ยไปคูณ8มันได้ 40t นะครับแล้วก็12ไปคูณ t ได้ 12t มันก็จะกลายเป็น 52t นะครับ 5t กำลัง2บวก 52t ครับแล้วก็บวก96ครับใครไม่เข้าใจถามนะครับข้อ11มีไหมใครไม่เข้าใจต่อไปนะครับการบ้านข้อต่อไปก็คือข้อ12นะครับข้อนี้ 2x คูณ 3x ได้ 6x กำลัง2นะครับ 2x คูณลบ2นะครับมันจะได้ลบ 4x 5 คูณ 3x มันจะได้ 15x นะครับลบ 4x ไปบวก 15x กลายเป็น 11x นะครับ 6x กำลัง2นะครับบวก 11x นะครับแล้วก็ลบ10นะครับใครไม่เข้าใจถามครับถามได้การบ้านข้อต่อไปนะครับก็คือการบ้านข้อ14น้องๆครับ 4a ไปคูณ 3a นะครับมันจะออกมาเป็น 12a กำลัง2 12a กำลัง2นะครับน้องๆครับ7 3 21ลบ16นะครับเหลือ5มันจะกลายเป็น 5a นะครับแล้วก็ลบ28 74 28นะครับต่อไปข้อที่15นะครับ14ใครไม่เข้าใจถาม15เอา5ไปคูณ8ได้40นะครับเอา5ไปคูณ 3t ได้ 15t นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับน้องๆครับมันจะเป็น40นะครับแล้วก็บวก 15t แล้วก็ลบ 32t นะครับแล้วลบ 12t กำลัง2นะครับทำความเข้าใจน้องๆครับตัวนี้ก็จะกลายเป็นเท่ากับ40ลบ 17t นะครับแล้วก็ลบ 12t กำลัง2นี่คือคำตอบข้อ15นะครับต่อไปข้อที่16นะครับเอา4ไปคูณ3ได้12นะครับ4คูณ3ได้12แล้วก็เอา4เนี่ยไปคูณลบ7นะครับจะได้ลบ 28a ลบ 28a นะครับแล้วก็ 5a คูณ3ได้ 15a ลบ 28a เนี่ยเอาไปบวกกับ 15a ลบ 28ไปบวก15มันจะได้ลบ 13a ครับ12นะแล้วอะไรลบอะไรนะลบอะไรลบ 13a แล้วตามด้วยลบ 35a ยกกำลัง2นี่คือการบ้าน6ข้อน้องคนไหนไม่เข้าใจข้อไหนยกมือถามนะครับต่อไปนะครับน้องเท่านี้เดี๋ยวครูจะสอนอีกวิธีหนึ่งนะครับอีกวิธีหนึ่งเนี่ยจะเป็นการเอาวงเล็บนะครับไปแจกแจงเข้าไปเลยแจกแจง2ครั้งนะครับแต่ครูความคิดครูนะว่าวิธีนี้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นเวลาสอบเนี่ยน้องๆจะใช้วิธีไหนก็ได้นะครับนะขอให้คำตอบเนี่ยนะมันถูกต้องนะครับเลือกใช้เอาแต่ครูจะต้องสอนนะเพราะบางทีเนี่ยน้องไปดูในคู่มือเสร็จน้องจะไม่เข้าใจเนาะเรามาดูข้อ2ครับ x ลบ1คูณด้วย x ลบ2น้องๆครับถ้าเป็นแบบหัดที่แล้วเนี่ยครูก็จะเอาแต่ละพจน์ของตัวตั้งไปคูณด้วยแต่ละพจน์ของตัวคูณใช่ไหมครับใช่ครับแต่ว่าในที่นี้เนี่ยก็คือจะเอาวงเล็บเนี่ยแจกแจงเข้าไปเลยครับแบบนี้เลยครับเอาวงเล็บแจกแจงเข้าไปเลยตรงนี้ก็จะกลายเป็น x ลบ1นะครับไปคูณด้วย x แล้วตามมาด้วยลบ x ลบ1นะครับไปคูณด้วย2แบบนี้น้องคือแค่ว่าเขาเอาทั้งเล็บเนี่ยแจกแจงเข้าไปเลย
เอาทั้งวงเล็บเนี่ยแจกแจงเข้าไปเลยตรงนี้ก็จะกลายเป็น x คูณ x ได้ x กำลัง2 x คูณลบ1ได้ลบ x นะครับกลายเป็น x กำลัง2ลบ x ลบกับ2คูณ x ได้ 2x 2คูณลบ1ได้ลบ2ครับทำความเข้าใจนะครับไอตัวเนี้ยไม่ต้องใส่วงเล็บละแต่ตัวเนี้ยต้องใส่วงเล็บก่อนทำความเข้าใจนะครับตัวนี้เราก็กระจายลบเข้าไปนะกระจายลบเข้าไป x กำลัง2ลบ x ลบ 2x บวก2ใครไม่เข้าใจถามนะครับใครไม่เข้าใจถามตรงนี้นะกลายเป็น x กำลัง2ลบ 3x แล้วก็บวก2นะครับใครไม่เข้าใจถามนะครับนี่ประเด็นนี้คือการเอาวงเล็บแจกแจงเข้าไปเลยแจกแจงไปเลยครับดีมากมันเป็นบวกได้ไงนะครับดีมากครับน้องตอนนั้นเนี่ยครูสอนเรื่องการลบพวกน้ำน้องจำได้ไหมว่าถ้าหน้าวงเล็บใดเป็นเครื่องหมายลบตัดวงเล็บออกเครื่องหมายจะเป็นตรงข้ามดีมากครับที่ถามมีน้องคนไหนไม่เข้าใจทีถามนะครับเนี่ยพวกนี้เป็นพื้นฐานน้องสำคัญมากเลยนะครับน้องครับโอเคดีมากเข้าใจยังครับเยี่ยมมากตอนนี้ฟอร์มแรงมากนะครับต่อไปข้อ3ดีมากข้อ2มีใครยังไม่เข้าใจไหมครับข้อ3เนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะเลยครับน้องเหมือนกันเป๊ะเลยข้อ3ลองดูอีกสักข้อหนึ่งดู x บวก1เห็นไหมเหมือนที่ครูแนะนำไปตั้งแต่แรกนะครับว่าน้องจะเห็นว่าวิธีของแบบหัดที่แล้วเนี่ยง่ายกว่านี้เยอะเลยง่ายกว่านี้เยอะถูกไหมครับอันนี้มันหลายบรรทัดแต่ครูก็ต้องสอนนะเอา x บวก1เนี่ยแจกแจงเข้าไปโอเคลบกับ x บวก1คูณ4นะครับเรียบร้อยแบบนี้ครับเที่ยวนี้เนี่ยน้องก็เอา x เนี่ยแจกแจงเข้าไปนะครับ x คูณ x ได้ x กำลัง2 x คูณ1ได้ 1x ลบเอา4แจกแจงเข้าไปครับ4แจกแจงเข้าไปมันจะกลายเป็น 4x บวก4ทำความเข้าใจเรียบร้อยทำได้นะครับเที่ยวนี้น้องก็กระจายลบเข้าไปนะครับมันจะกลายเป็น x กำลัง2บวก x ลบ 4x แล้วก็ลบ4ทำความเข้าใจครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น x กำลัง2ลบ 3x แล้วก็ลบ4ครับเรียบร้อยข้อ4ข้อ4ลองดูนะครับข้อ4เที่ยวนี้โจทย์ลักษณะนี้มันเยอะมากเลยนะครับลองทำดูข้อ4เที่ยวนี้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าเราเนี่ยสามารถเลือกทำแบบใดก็ได้โอเคเพราะฉะนั้นในแบบหัดเนี่ยมันหลายข้อนะครับครูอาจจะให้น้องเนี่ยทำแบบครั้งที่แล้วก็ได้ครูทวนครั้งที่แล้วให้ข้อ4นะครับเตรียมตัวแบบครั้งที่แล้ว x ลบ3คูณ x บวก2มันจะเร็วกว่าแต่กี้จุดประสงค์ของการสอนคืออะไรครับครูต้องการให้น้องเนี่ยเข้าใจว่ามันมีอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวน้องนั้นจะเจอในคู่มือหรือว่าบางคนเนี่ยโตขึ้นเนี่ยต้องมาเป็นครูสอนเนี่ยนะน้องจะได้เข้าใจเนี่ยเบสิกนะครับแล้วก็น้องไปดูในคู่มือเสร็จน้องจะเข้าใจน้องจะไปสอนคนอื่นได้นะครับแต่ว่าถ้าครูไม่สอนเดี๋ยวพอน้องไปเจอเฮ้ยน้องงงเฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเรียบร้อยน้องๆครับตรงนี้เนี่ย x คูณ x เนี่ยมันได้ x กำลัง2ครับทำความเข้าใจ x คูณ2มันได้อะไรครับ 2x เยี่ยมต่อไปครับลบ3คูณ x ได้อะไรครับจำได้ไหมวิธีนี้ลบ3คูณ x ได้อะไรครับได้อะไรลบ 3x เยี่ยมลบ3คูณบวก2ได้อะไรลบ6น้องๆครับไอตัวเนี้ยมันจะกลายเป็น x กำลัง2ลบ x ลบ6ทำความเข้าใจ x กำลัง2ลบ x ลบ6ใครไม่เข้าใจถามครับถามได้เอาเปิดหน้าต่อไปเลยนะครับหน้าที่18ข้อที่5นะครับเตรียมตัวลองคิดดูนะครับในหน้าที่18ข้อ5
4x บวก3คูณด้วย 4x ลบ3นะครับทำความเข้าใจทำแบบเดิมเลยครับไม่ต้องไปทำแบบแจกแจงทำเร็วละทำอย่างนี้เลยปึ๊สเลยนี่ทำความเข้าใจนะครับตรงนี้ 4x คูณ 4x ได้ 16x กำลัง2 4x คูณลบ3ได้ลบ 12x แบบนี้น้อง3คูณ 4x ได้ 12x 3คูณลบ3ได้ลบ9หมดไปคำตอบข้อนี้คือ 16x กำลัง2ลบ9ครับ 16x กำลัง2ลบ9ใครไม่เข้าใจถามนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่6ลองดูตอนนี้เลยโจทย์มันเยอะครับเดี๋ยวครูต้องทยอยให้น้องทำก่อนข้อ6นะครับลุยเยี่ยมมากครับเยี่ยมมากสุดยอดลองดูสำหรับใครที่ทำล่วงหน้าไปแล้วนะครับตัวที่ยกกำลัง2เนี่ยหมายถึงคูณกัน2เล่มนั่นเองนะครับเช่นสมมติน้องๆเจอ a บวก b ทั้งกำลัง2เนี่ยน้องๆครับมันก็คือ a บวก b เนี่ยคูณ a บวก b นะครับซึ่งเดี๋ยวน้องจะเจอน้องจะเจอนะครับทำความเข้าใจดีมากข้อ5เรียบร้อยเนาะข้อ6น้องๆคูณแล้วนะครับมันจะได้ 3x กำลัง2นะครับแล้วก็บวก 13x ใช่ครับเพราะว่ามันจะเป็น 15x ลบ 2x ได้ 13x ครับบวก 13x แล้วลบ 10ทำความเข้าใจนี่คือข้อ6ครับทันไหมต่อไปข้อ7นะข้อ7 7 8 9 10 11 12นะครับฝากเป็นการบ้านก่อนกันนะครับน้องๆครับการบ้านในคลิปนี้อาจจะเยอะนิดนึงนะเดี๋ยวครูจะให้เวลาน้องทำหน้า19ทุกข้อเลยใช้วิธีเดิมหมดเลยแล้วก็หน้า20นะครับหน้า20ถึงหน้า20เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องการตั้งคูณพวกนามกันครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ